น้าเมื่อก่อนนี้คือแบบก็เป็นคนทำงาน ใช่ครับ ไม่ดูแลตัวเองเลยเหรอฮะ ไม่ดูแลเลยฮะเพราะว่าแต่ก่อนเราก็ทำงานใช่ไหมฮะเรามีความสุขกับก็คือกินอิ่มนอนหลับอะไปหาหมอก็เตือนว่าความดันเริ่มสูงแล้วนะไขมันเริ่มสูงผมก็ไม่เป็นไรเรากินอิ่มนอนหลับทำงานหาเงินได้ ก็คิดว่าแค่นั้นก็อยู่ได้ พอแล้ว เคยอ้วนน้ำหนักมากที่สุดเนี่ยถึงกี่กิโลคะ ก็คือที่เคยชั่งได้นะก็คือ100 กิโล แล้วเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตทำไมถึงได้พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือมาดูแลสุขภาพจนกลายเป็นนักวิ่งได้ ครับก็จริงๆก็มีอยู่คืนหนึ่งนะฮะแล้วก็ผมก็นอนที่บ้านแล้วก็ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำก็ปกติก็ไม่มีอะไรก็บอกว่าพอปัสสาวะเสร็จปุ๊บมันล้มเหมือนขอนไม้อะล้มไปที่ ล้ม ไปฟาด ตึงเลย ล้มแบบนะฮะไม่มีอะไรมารองรับเลยแบบล้มไปโดนนะฮะแล้วก็มาฟื้นอีกทีที่โรงพยาบาลก็ตอนนั้นตกใจมากแบบก็ตอนนั้นก็จะไม่รู้สึกเจ็บอะไรนะครับมาจับตอนไปถึงโรงพยาบาลแล้วอะจับหน้าจับตาเลือดเต็มมือเลย เพราะว่ามันแตกหมดเลยหน้านะครับก็วันนั้นก็เริ่มคิดละว่าเฮ้ยโอ้โหนี่มันอันตรายมากนะสัญญาณ คุณหมอบอกว่าไง คุณหมอนะตอนนั้นก็คือ ตอนนั้นคือจริงๆเขาเช็คค่าต่างๆ ทั้งหมดมันเกินหมดทุกตัว ก็ณตอนนั้นก็โอ้โหเราร่างกาย ช็อก แย่ เลยเหมื มา อก นกัน ไม่เคยคิดว่าเป็นขนาดนี้ แล้วหลังจากนั้นคุณณเริ่มคิดยังไงต่อ ก็หลังจากตรงนั้นเองเราก็มาบอกแล้วเฮ้ยเราต้องทำอะไรกับร่างกายเราแล้วนะฮะผมเองก็ตัดสินใจว่าจะไปวิ่งปกติคนเราเดินได้มันก็ต้องวิ่งได้เพราะพื้นฐานการวิ่งคือการเดินก็ตัดสินใจวันนั้นก็หักดิบตัวเองเลยออกจากโรงพยาบาลช่วงประมาณตอนเที่ยงอ่ะเย็นผมไปวิ่งเลยที่สวนรถไฟ คือวันนั้นใจมาเลย ใจมาเลยลองดูไปแล้วคนไม่เคยวิ่งฮะมันก็วิ่งได้แค่หัวโค้งแรกของสวนรถไฟอ่ะ400 เมตรแบบซุดลงไปเลยหายใจไม่ทันปัญหาคือหายใจไม่ทันนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อเราไม่ได้เคยถูกฝึกมานะฮะแค่400 เมตรคุณก็ปวดแล้วเรามีความมุ่งมั่นในใจบอกว่ายังไงต้องสู้ก็เลยบอกว่าก็ซ้ำผมก็ขยันซ้ำไปทุกวันมันก็ขยับเรื่อยๆฮะเป็น500 เมตร600 เมตรไปเรื่อยๆนะมันก็เริ่มหายใจทันละกล้ามเนื้อเริ่มรับได้ละตื่นเช้ามาไม่ปวดละนี่คือเป็นตัวบ่งบอกว่าร่างกายมันปรับมันพัฒนาตามที่เราสั่งใช่มันเป็นลูกน้องเราร่างกายใช่ฮะทำอยู่กี่วันจนเริ่มรู้สึกว่าไม่ทรมานแล้วเริ่มรู้สึกว่านี่คือหนึ่งในการออกกำลังกายที่ฉันจะฝากผีฝากไข้ไว้ได้แล้วบางคนบอกว่าเวลาที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมหรือว่าไปออกกำลังกายเนี่ยเขาบอกว่าพยายามยืนระยะให้ได้21 วันแล้วพอเกิน21 วันปุ๊บคุณจะติดและจะเป็นพฤติกรรมส่วนตัวคุณน่ามีสูตรอย่างนี้ไหมฮะจริงๆ21 วันใช้ได้ของผมประมาณ1 เดือน1 เดือนนี่คือแบบเริ่มแหละแล้วก็อยู่ตัวก็คือเริ่มวิ่งได้แล้วแต่ก็ไม่ได้ไกลอะไรมากนะครับอย่างน้อย1 รอบสวนรถไฟเนี่ยดีใจแล้วโอ้นั่นก็รู้แล้ว2.5 กิโลโดยที่ความเร็วก็ไม่ได้เร็วมากนะแต่ว่าเราวิ่งหย่อๆไปเรื่อยแค่นั้นก็ดีใจแล้วครับมาถึงวันนี้เนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือทางกายภาพคุณผู้ชมเห็นแล้วล่ะเห็นภาพก่อนหน้านี้แล้วที่คุณน้าบอกว่าเคยตัวใหญ่มากๆน้ำหนักเยอะๆจนกระทั่งตอนนี้น้ำหนักกี่กิโลก็ประมาณ55 กิโลแล้วสุขภาพจิตใจเป็นยังไงคะโอ้ดีขึ้นมากครับดีขึ้นมากเพราะว่าที่เห็นชัดก็คือเดี๋ยวนี้นอนไม่กรนละแต่ก่อนอ้วนกรนตลอดนะฮะแล้วก็นอนน้ำลายไหลอะไรเงี้ยมันก็คนอ้วนนะครับก็เดี๋ยวนี้ก็คือสุขภาพดีตื่นมากระฉับกระเฉงนะฮะสดใสสมองปลอดโปร่งเวลายิ่งออกกำลังกายเสร็จยิ่งมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็มันก็กลายเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วค่ะพวกค่าอะไรต่างๆในร่างกายเวลาตรวจวัดเป็นยังไงตอนนี้กลับมาปกติหมดแล้วครับคือปกติในขั้นถึงดีนะครับอยากให้คนอ่านคนฟังหรือคนที่รับรู้เรื่องคุณณเนี่ยเกิดพลังแล้วก็ทำอะไรได้บ้างกรณีของเราเนี่ยมันเป็นกรณีที่มันก็คือจากสุขภาพติดลบแล้วเราทำได้เนี่ยผมมองว่าทุกคนทำได้หมดอยากให้เขาอ่านแล้วเขามาออกกำลังกายคือออกกำลังกายเนี่ยมันดีอย่างคือไม่ต้องหาหมอถ้าเกิดว่าออกกำลังกายเรื่อยๆนะครับมันไม่ต้องหาหมอเลยฮะเจ็บคอปวดหัวตัวร้อนเนี่ยวิ่งก็หายครับผมยืนยันหายแน่นอนหายให้วิ่งให้ต่อเนื่องนะครับแล้วเกิดว่าตัวเขาออกกำลังกายได้เนี่ยคนรอบข้างเขาเนี่ยก็เห็นพฤติกรรมเขาเนี่ยก็จะพากันมาออกกำลังกายแล้วถ้าเขาแข็งแรงเนี่ยคุณพ่อแข็งแรงนะฮะครอบครัวก็แข็งแรงถ้าเขาแข็งแรงองค์กรต้องแข็งแรงทุกอย่างแข็งแรงหมดถึงประเทศชาติเลยผมมองไกลไปถึงตรงนั้นนะ